สวัสดีครับพบช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้เรามาเตรียมเครื่องมือกันนะครับเพื่อที่จะตั้งศูนย์นะครับ ATV เนี่ยพอใช้เป็นนานๆศูนย์มันก็จะเปลี่ยนยิ่งเปลี่ยนง่ายมากเลยนะครับศูนย์มันเรามีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับตามผมเลยครับเครื่องมือที่ใช้นะครับก็มีประแจเบอร์14สองตัวนะครับตัวหนึ่งไว้ล็อกอีกตัวไว้ขัดแล้วก็ตลับเมตรนะครับเสร็จแล้วก็3ขานะครับไว้รองไว้รองตัวนี้นะครับเวลาตั้งต้องให้ล้อมัน4เราไปดูวิธีตั้งแบบละเอียดกันเลยนะครับอะไรมากมายครับก็หลังจากประกอบเสร็จนะครับเราก็จับจับตัว ATV นะครับขึ้นขาตั้งนะครับจะขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นก็ได้นะครับแล้วแต่แต่ถ้าขึ้นมันจะปรับง่ายหน่อยนะครับหรือไม่ขึ้นก็ได้ครับถ้ารถไม่ใช่รถตัวใหญ่นะครับATV เนี่ยจะมีหลายบอดี้เลยนะครับบอดี้กลางเล็กใหญ่อันดับแรกนะครับเราก็ต้องวัดก่อนหน้ายางตำแหน่งไหนก็ได้ครับตำแหน่งด้านซ้ายวัดตรงไหนตำแหน่งด้านขวาก็วัดตรงนั้นนะครับวัดให้เท่ากันนะครับเสร็จแล้วปรับตัวนั่นนะครับปรับตัวข้างหลังนี่จะมีตัวอยู่ตัวหนึ่งนะครับไว้ปรับนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าลูกหมากคันชักนั่นแหละครับมันก็หน้าตาอุปกรณ์ก็คล้ายๆกับรถยนต์นะครับแต่ว่าจะย่อส่วนแล้วอุปกรณ์ก็ค่อนข้างจะอ่อนแอกว่านิดหน่อยอ่อนแอกว่าเยอะเลยครับไม่ได้นิดหน่อยเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่เป็นของรถยนต์นะครับเราก็ปรับด้านซ้ายด้านขวานะครับปรับให้เท่ากันก่อนเลยครับอันดับแรกปรับให้เท่ากันเลยนะครับด้านซ้ายเท่าไหร่ด้านขวาเท่าไหร่นะครับวัดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นหุบมากเนี่ยครับพยายามปรับนะครับเจ้า ATV เนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่ได้วิ่งเร็วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับไม่ว่าจะศูนย์ผิดไปบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกแหละครับไม่ได้วิ่งเร็วถ้าเกิดวิ่งเร็วมากๆเนี่ยก็ต้องตั้งให้พอดีนะครับเหลื่อมล้ำกันประมาณระหว่างหน้ากับหลังนะครับตัวหน้ากับตัวหลังนะครับควรจะอยู่ประมาณสัก 5-10 เซน5 เซนก็พอนะครับฐานที่ดีนะครับเพราะว่าพอถ้าเท่ากันเลยนะครับมันจะทำให้รถเนี่ยเวลาตกหลุมแล้วมันจะฉลับอาการฉลับก็จะมีนะครับแต่ถ้าตั้งให้เหลื่อมไว้นิดนึงมันจะไม่ค่อยฉลับนะครับเวลาตกหลุมปั๊บมันจะดึงกลับมาให้เนี่ยนะครับวัดข้างหน้าข้างหลังนะครับอันนี้ก็มาร์กไว้ก่อนนะครับวัดยางจากดอกไหนก็ไปวัดข้างหลังดอกนั้นนี่นะครับแล้วก็แยงก็ไปข้างหลังนะครับวัดข้างหลังวัดหน้าวัดหลังเนี่ยครับแล้วก็ค่อยปรับไปเรื่อยๆนะครับปรับจนพอดีนะครับถ้าปรับจนพอดีแล้วเอาไปลองขับครับเอาไปลองขับถ้ายังกินซ้ายหรือกินขวาก็มาปรับใหม่นะครับปรับเรื่อยๆนะครับปรับจนเข้ากับพอดีนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับของสินค้าที่ใช้ในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับสามารถกดได้ในตะกร้าเลยนะครับขอบคุณครับ